ที่ที่เราดีนะขอบคุณทุกคนนะครับใจดีและใจดีเลยขอบคุณผมเสร็จเลยขอบคุณมือที่ยกขึ้นมาเราเริ่มดีขึ้นเลยแล้วมี
ขอเสียงนี้ด้วยกับ